เราเลิกหลอกตัวเองอะเราต้องตัดสินตัวเกมจากตัวมันเองจริงๆสักทีหนึ่งอะเลิกโทษฟ้าโทษดินถัก Deadlock เหมือนกันด้วยอันนี้คือ Angoboda ตอนโตมาหรือเปล่าคุณคิดว่าตัวละครนี้คือผู้ชายหรือผู้หญิงครับ เอาจริงตอนแรกวันนี้ผมจะลงเรื่องราวเกี่ยวกับการออกแบบดีไซน์ตัวละครของไฮการ์ดก็เต็มๆไว้บ้างแล้วนะครับแต่ก็ช่วงประมาณศุกร์เสาร์ที่ผ่านมาคือมันเป็นช่วงหลังจากที่ไฮการ์ดปล่อยใช่ไหมแล้วมันก็เรียกว่ามีประเด็นอะไรเข้ามาเยอะแยะมากมายนะซึ่งมีทั้งชอบไม่ชอบอะไรก็ตามเนี่ยอันนี้ผมรับได้ผมพอเข้าใจและก็ทุกอย่างตัวเลขมันจะฟ้องเวลาที่เกมมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามจริงๆผมพูดบ่อยแล้วแต่เอาเป็นว่ามันพิสูจน์ได้ ในตัวเลขนะครับมันไม่มีใครบังคับให้ใครเล่นหรือชอบอะไรได้อยู่แล้วเรื่องพวกนี้มันเป็นจริตส่วนตัวนะทีนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันก็ต้องมีคนชอบไม่ชอบแต่เอาเป็นว่าไม่ชอบมันต้องเยอะกว่ามันถึงทำให้ยอดผู้เล่นแล้วก็การดิสไลค์หรือว่ายอดผู้เล่นที่หายไปคนบ่นไปทางเนกาทีฟเยอะกว่ารวมถึงคอมเมนต์ใน SteamDB นะครับล่าสุดเนี่ยไฮการ์ดเขาได้ปรับเป็น 5v5 แล้วอะไรก็ตามเนี่ยแต่ผมไม่ได้เข้าไปเล่นแล้วล่ะเพราะว่า มันไม่มีคนเล่นด้วยแล้วหรือเข้าไปตอนนี้ก็คงต้องไปเล่นคนเดียวเทสซึ่งก็ผมพูดอีกครั้งหนึ่งแล้วกันว่าจริงๆปัญหาหลักของ High Guard ไม่ใช่แค่เรื่อง 3v3 หรือ 5v5 อาจจะมีส่วนที่ปรับมูดการเล่นให้สนุกขึ้นได้ด้วยความที่คนเยอะขึ้นอะไรเยอะขึ้นแต่สุดท้ายปัญหามันอยู่ที่มันไม่รู้ว่ามันคืออะไรเว้ยผมว่าปัญหามันคือบางทีเขาไม่รู้ว่าจะอยู่บนเบสของอะไรคือเกมทุกเกมอะมันมีส่วนผสมหรือว่า ธีมจากหลากหลายได้เว้ยแต่มันจะต้องเอาสักทางหนึ่งเว้ยมันจะต้องรู้กว่าเบสตัวเองคืออะไรอย่างเบสเป็น Battle Royale เหมือน Fortnite อะ Fortnite มันเริ่มจากเบสเป็น Battle Royale เป็น Battle Royale เสร็จแม่งเริ่มเสริมไปเรื่อยให้เอาไอเดียจาก Minecraft มาดิมีการคราฟของคราฟตึกสิ่งปลูกสร้างได้แต่เบสมันเดิมอะมันคือ Battle Royale นึกออกปะมันก็จะค่อยๆแตกไปไม่ใช่อันนี้คือไม่รู้เลยว่ามึงจะเป็นอะไรอะแต่ว่ามีส่วนผสมจากหลายอย่าง เหมือนมึงพูดถึงว่าเหมือนแมวอะแมวมันก็คือเบสคือต้องเป็นแมวแต่ว่าแมวพันธุ์อะไรผสมกันเป็นพันธุพันธุ์นี้ค่อยว่ากันแล้วคืออยากจะทำระบบเรียนฟอสแต่ต้องทำให้มากกว่าแค่เรียนฟอสคืออันนี้มันเป็นเรียนฟอสปลอมอะมันไม่ใช่เรียนฟอสจริงอะมันเรียนฟอสปลอมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมอยากจะคุยเรื่องในวันนี้เสริมเข้ามานะครับคือผมได้ดูสื่อข่าวหลายสื่อนะในแบบช่วงเวลาที่ผ่านมาว่า เขามีความคิดเห็นยังไงเกมมันจะพัฒนาหรือมันจะแก้ไขไปในทางไหนก็ตามเยอะมากที่ทุกคนเนี่ยตีความและเข้าใจว่าเกมมันมีปัญหาจากการที่อยู่ใน Final Premiere ของ The Game Award หรือการถูกตาเจฟลากไปเปิดผมอะเห็นด้วยว่ามันมีส่วนในการที่ทำให้คนจับตามองและ hype และคาดหวังแต่ผมไม่เห็นด้วยกับการที่จะสรุปว่านี่คือเหตุผลที่ทำให้เกมเจ๊ง ทุกคนผมพูดบ่อยมากว่าเกมมันจะเจ๊งหรือไม่เจ๊งมันอยู่ที่ตัวมันเกมไม่โปรโมทยังประสบสำเร็จได้3-3เนี่ยไม่มีคนสนใจเลยนะ3-3เนี่ยวันที่ออกเดโมมาออกข่าวมาผมจำได้ว่าช่องผมน่าจะเป็นหนึ่งในไม่กี่ช่องที่ทำข่าวไม่มีใครสนใจเลยเว้ยผมทำข่าวและผมทำรีแอคชั่นแล้วผมยังพูดเลยว่ามันคือ Final ฝรั่งเศสอะมันคือเกม Turn Based RPG แบบธีมศิลปะฝรั่งเศสซึ่ง ก็พูดตามที่ภาพเห็นเราไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ปรากฏพอวันที่ได้สัมผัสเกมเปิดทุกอย่างก็พีคขึ้นมาปังขึ้นมาจากตัวมันเอง PR มันมีส่วนครับ PR มีส่วนช่วยเสริมสำหรับบริษัทที่เขาไม่มีเงิน PR เขาก็ต้องทุ่มกับการทำผลงานให้ดีสำหรับบริษัทใหญ่แน่นอนมันต้องมี PR เว้ยมันเป็นหลักการของการขายอยู่แล้วแต่ถามไม่มีได้ไหมได้แต่เกมคุณต้องเจ๋งพอเท่านั้นเองผมยกตัวอย่างอีกเกมหนึ่งซึ่ง เกมนี้ได้ออกพรีเมียร์เหมือนกัน นั่นคือ Monster Hunter Wilds Monster Hunter Wilds PR หนักมากนะ ถ้าคุณไปเที่ยวญี่ปุ่นหรือไปเที่ยวต่างประเทศตอนช่วงที่ก่อนเกมจะออกอะโซนที่ชุมชนที่เป็นใจกลางเมืองแหล่งเศรษฐกิจอะ Monster Hunter Wilds ขึ้นป้ายหมด แปลว่าเขาทำ PR หนักมากเว้ยแล้วถามว่าเกมเขาดีไหมจริงๆเนื้อแท้เกมมันก็น่าสนใจเพียงแต่ว่าวันที่ปล่อยออกมามันมีปัญหา และผมบอกเลยนะมันไม่เกี่ยวกับคำสาปไอ้ The Game Award Final Premiere การดึงมาเปิดปิดงานเหี้ยอะไรทั้งนั้นคือลิสต์รายชื่อเกมเนี่ยมีหลากหลายมากมายทุกๆปีมันก็จะต้องมีเกมไปออกรายการ The Game Award หรือถูกดึงไปเปิด Final จะเต็มใจไม่เต็มใจไม่ก็อีกเรื่องหนึ่งผมถามว่าการที่ถูกตาเจฟดึงไปเปิดงานเนี่ยมันมีแต่ข้อเสียเหรอมันมีหลายสื่อนะสรุปเลยว่าแบบเนี่ย
คนก็ bias ไปแล้วตัดสินไปแล้วว่าถูกดึงไปเปิดงานคนก็เลยจับตามองสิดีเพราะว่าถ้าเกิดมันเวิร์กขึ้นมาก็มันก็ปังเลยแล้วถ้าไม่จับตามองไม่จับตามองถ้าเกมมันดีมันก็ดีของมันเองอยู่ดีผมพูดไม่รู้จะกี่รอบแล้วว่าต้องเลิกตัดสินหรือว่าเราเลิกหลอกตัวเองเราต้องตัดสินตัวเกมจากตัวมันเองจริงๆสักทีหนึ่งหลายครั้งมากที่แบบพอมีปัญหาอะไรมาเนี่ยพอเกมมีปัญหาใช่ไหมแล้วคุณก็หลายสื่อผมเห็นก็จะบอกโอ้ผมชอบนะเกมดีมากโอเคคุณชอบไม่ผิดครับเพียงแต่ว่าเฮ้ยทำไมคุณถึงกล้าตัดสินแล้วบอกผู้ชมว่าอ๋อมันมีผลมาจากการที่ไปออก The Game Award แล้วคนก็เลยแบบ bias ไปแล้วคนเห็นตัวอย่างก็เลยไม่ชอบไปแล้วก็คนเห็นตัวอย่างแล้วไม่ชอบเพราะว่าตัวอย่างมึงห่วยคุณจะเป็น Snowdrop เชี่ยอะไรก็ตามคือผมไม่รู้การทำงานแต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามย้ำอีกทีสุดท้ายถ้าเกมมันดีมันสนุกมันต้องดีเว้ยการที่คนออกมารีวิวว่ามันห่วยนะไม่ได้มีใครพูดถึงการเปิดตัวงานเกมอวอร์ดเลยผมว่ามีคนแบบผมเยอะคือผมไม่สนเลยว่าคุณจะเปิดตัวในเกมอวอร์ดหรือเปล่าหรือคุณจะเปิดต้นงานปิดงานกลางงานหรือเฮียอะไรก็ตามหรือมึงจะเอาดารา PR อะไรมานั่งเล่นคือผมไม่สนเลยเว้ยผมจับเกมปุ๊บแล้วผมตัดสินจากวินาทีที่กูสตาร์ทเกมเลยถ้าคุณไม่ตั้งใจอ่านในรีวิวดีๆนะจะไม่มีใครพูดถึงเรื่องประเด็นThe Game Award เลยจะมีแต่คนพูดถึงเรื่องเนื้องานเนื้อเกมที่เขาเข้าไปสัมผัสมาแล้วแล้วมันไม่เป็นไปดังคิด performance มันห่วย optimize มันห่วยระบบเกมมันน่าเบื่อระบบเกมมันเข้าไม่ถึงซึ่งมันก็จะมีคนที่ชอบก็ไม่ผิดเพราะปัจจุบันก็มีคนเล่นอยู่ประมาณ10,000กว่าคนไม่ผิดเลยถ้าคุณชอบแต่แค่ผมจะบอกว่าเฮ้ยคุณต้องยอมรับความเป็นจริงว่าไอ้สิ่งที่คุณชอบหรือตัวเกมที่มันเป็นมันไม่ประสบความสำเร็จในการทำให้คนส่วนมากชอบได้คำวิจารณ์อยู่ในนั้นหมดแล้วและคุณต้องจะอ่านดีๆนะคำวิจารณ์บางอย่างที่เป็นเชิงบวกจริงๆเขาด่านะแต่เขาเหมือนโหวตบวกให้เพราะว่าสงสารผมไม่นั่งอ่านมันก็มีคนไทยชมนี่หว่าปรากฏอ่านไปอ่านมาไม่ใช่ด่าไม่ได้ชมสมัยก่อนดอนแบล็กมิสวูคองประสบความสำเร็จขึ้นมาทุกคนก็บอกว่าโอเวอร์เรทแบล็กมิสวูคองเนี่ยถูกฝั่งตะวันตกกดขี่มากเลยนะการ PR น้อยมากแทบไม่โฆษณาให้เขาเลยตอนเกมอวอร์ดก็ถูกดูถูกแล้วก็ไม่ได้รางวัลอะไรนอกจากแอคชั่นถูกปะแต่ขายดีแล้วทุกคนก็บอกมันโอเวอร์เรทมันแบบมีกระแสวอล์กนู่นนี่นั่นเฮ้ยเกม 2,000 บาทคุณจะซื้อเกมหนึ่งแค่เพราะเฮ้ยเกมนี้ดังว่ะแต่คือคุณไม่รู้เลยมันเป็นยังไงผมไม่เชื่อว่าคนที่เป็นเกมเมอร์จะซื้อหลับตาซื้อสุ่ม4สุ่ม5ยังไงคุณต้องไปดูมาแล้วคุณต้องดูสตรีมเมอร์เล่นมาแล้วคุณต้องดูเกมเพลย์มาแล้วว่ามันประมาณนี้นะมันน่าสนใจนะเว้ยอยากลองแล้วคุณก็ลองมันไม่ใช่แค่ว่าทำตัวเองให้ดังเป็น Bad PR Good PR อะไรก็ตามแล้วก็เกมมันจะขายขึ้นมาได้เกมมันขายกันเป็น10ล้านก๊อปปี้นะมันคงไม่ใช่ตกกระไดพลอยโจรกด Pre-order ซื้อกันทุกคนหรอกมันเป็นไปไม่ได้เลิกตัดสินเลิกโทษฟ้าโทษดินได้สักทีเกมมันไม่ประสบความสำเร็จจากตัวเกมครับไม่เกี่ยวกับปัจจัยภายนอกปัจจัยภายนอกมีผลในเรื่องของ bias หรือคนจะ hype มาก hype น้อยหรือว่าโฟกัสหรือคอยจับตาดูมีคนรอสมน้ำหน้าแต่ถ้าเกมคุณเจ๋งพอผู้พัฒนาของ It Take Two ก็ปากเก่งทะเลาะกับผู้เล่นแต่ของเขาดีเขาได้รางวัลและเกมเขาขายดีด้วยคือแม่งเบสิกมากแต่ผมเข้าใจว่ามันเป็นวิธีการง่ายกว่าถ้าเราจะโทษอย่างอื่นนอกจากตัวเองแต่อย่าทำอย่างนั้นเลยครับเชื่อผมดิมันมีปัญหาที่ตัวมันในหลายๆเรื่องนะสำหรับเพื่อนๆที่เห็นหลายโฆษณานะครับตามช่องต่างๆใน YouTube เนี่ยก็จะมีแบรนด์ไข่ grooming เนี่ยออกมามากมายเลยนะครับผมเข้าใจดีว่าทุกๆคนเนี่ยที่มีประสบการณ์การโกนขนมาเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าระแวงระวังเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เคยใช้อุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นใบมีดโกนนะครับตัวมูสหรือว่ากรรไกรพี่ไข่ grooming นะครับเป็นเครื่องโกนขนที่ฉลาดปลอดภัยด้วยเขามีใบมีดเซรามิกนะครับมาทำให้ไม่มีการดูดขนไม่เจ็บไม่บาดและการตัดของเขามันทำให้ขนย้อนกลับมาไม่ขึ้นเป็นตออีกด้วยซึ่งตรงนี้ผมประทับใจและแปลกใจมากๆเพราะว่าจริงๆความกังวลของผมอันแรกเลยคือมันจะเป็นหนังไก่หรือเปล่ามันจะคันจะแสบไหมตัวไข่คลีนเซอร์นะครับจริงๆผมก็เป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมต้องมาใช้ตัวล้างเฉพาะเราเอาสะดวกเรารีบเราใช้แบบว่าก้อนเดียวทั้งตัวแต่จริงๆแล้วพอผมได้ลองนะต้องบอกเลยว่าผมประทับใจตัวนี้มากมันเป็นสีฟ้ากลิ่นคูลนะมันรู้สึกเย็นสะอาดสบายแล้วก็
มันโล่งทั้งวันความสะอาดยาวนานกว่าปกติและที่สำคัญมีค่า pH ที่ผ่านการวิจัยรองรับมาถูกต้องตามหลักอนามัยอีกด้วยนะครับและถ้าใครไม่ชอบกลิ่นนี้ก็ยังมีอีกเป็นกลิ่นวอร์มนะครับอันนี้ก็จะออกอุ่นๆอารมณ์เหมือนแบบว่าคุณไปสปาอโรมาอะไรแบบนี้นะครับสำหรับโปรโมชั่นเดือนแห่งความรักของพี่ไข่ Grooming นะครับสำหรับการมอบความรักดีๆหรือสินค้าดีๆให้คนที่คุณรักมีโปรโมชั่นเริ่มต้นตั้งแต่วันที่1-2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับถึงวันที่4 กุมภาพันธ์นะครับเตือนไว้ก่อนว่าของปลอมของลอกเลียนแบบมีระบาดมากๆช่วงนี้นะครับที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับคนที่คุณรักนะครับคิดถึงผลิตภัณฑ์จากไข่ Grooming ครับผมดูอย่างไซเบอร์พังนี่โคตรไฮพี่คีนูรีฟเดินมาในงานแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือวันเปิดตัวเกมทำได้ไม่ดีมันก็ล่วงครับอย่างนี้คือเราควรจะพูดว่ายังไงไซเบอร์พังนี่ไฮมากเรียกว่ายอดพรีออเดอร์ทะลุหลอดวันที่เปิดตัวออกมาตัวเกมมันพลาดเองมันก็โดนด่าครับมันก็ดิ่งครับถ้าอย่างนี้โทษใครดีที่ผมเสียใจคือมันเป็นการวิเคราะห์จากสื่อเกมด้วยหลายๆครั้งเป็นเรียกตัวเองว่าสื่อเกมเป็นอินฟลูเอนเซอร์ช่องใหญ่หรือเป็นสื่อข่าวเพจใหญ่อะไรเงี้ยเราวิเคราะห์จากเนื้อแท้ของเกมกันเถอะแม้ล่าสุดเขามีการปรับมาแล้วเรื่องของ 5v5 แต่ก็ดราม่ายังไม่จบนะผมไปดูคลิป Asmon Go เขาพูดถึงการออกแบบดีไซน์ก็น่าจะเอามาใช้ในการไลฟ์ที่ผมโผล่ไปดูสกินดูตัวการออกแบบตัวละครเสริมได้คือเขาก็พูดชัดเจนดีนะว่าคุณสังเกตไหมว่าตัวละครในเกมเนี่ยถ้ามันดีมันเจ๋งสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นคืออะไรครับแฟนอาร์ตหรือว่าการคอสเพย์หรือว่าการคอสเพย์ตามงานเมื่อก่อนอย่างบิสคอนนี่ไม่มีใครแต่งตัวปกติเลยนะทุกคนแม่งคอสเพย์หมดซึ่งมันก็จะคอสเพย์มาจากตัวละครของ Warcraft ของ Overwatch อะไรที่แบบคนรักคนชอบกันผมก็คิดอยู่ว่าก็น่าสนใจเรามาลองดูตัวละครของไฮการ์ดเนี่ยคุณคิดว่าคุณอยากจะแต่งเป็นตัวไหนไหมเรื่องตลกคือมันมีอยู่ตัวหนึ่งคือผมเปิดขึ้นมาในตอนไลฟ์ผมรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้น้องคนนี้น่าคุ้นๆว่ะปรากฏว่ามันเหมือนกับแองโกโบราใน God of War เป๊ะเลยมีคนแซวว่ามาจาก God of War ไม่รู้น้องเขามาจาก God of War แล้วก็เติบโตมาอยู่ในเกมนี้หรือเปล่าอันนี้คือต้องยอมรับนะว่าถักเดดล็อกเหมือนกันด้วยไอ้เหี้ยอันนี้คือแองโกโบราตอนโตมาหรือเปล่าโตมาชื่อคอนดอร์ดีนะชื่อดีอ่านดีๆนะคอนดอร์นะมัน คือคนนี้มันเป็นตัวละครแบบรีคอนหาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันมากหน้าตาเหมือนแบบโตมาเป็นตัวนี้เลยผมไม่รู้มันเขาดีไซน์แบบมีแบบอินสปิเรชันอะไรมาหรือเปล่ามันควรไปทางเซ็กซี่ป่ะคนเนี้ยอันนี้โหอันนี้เดียโบจัดเลยเดดควีนอันนี้เดียโบจัดเลยไอ้เหี้ยเกมปีศาจปะเนี่ยอันนี้เนี่ยผมให้ทายผมให้ทุกคนทายทุกคนว่าอันนี้ผู้ชายผู้หญิงเอาแค่นี้ก่อนคุณคิดว่าตัวละครนี้คือผู้ชายหรือผู้หญิงครับ ไอ้เหี้ยตัวละครนี้คือตัวละคร DEI ตัวแรกของเกมนะผมว่านะคือไอ้คนดำเนี่ยผมยกให้ไม่เท่าไหร่มันไอ้เหี้ยมันเป็นทอมเว้ยแตนเห็นนะมันเป็นทอมเว้ยมันเป็นทอมบอยเซ็กซี่ปะก็เรียกว่าผู้หญิงแกร่งนี่ตัวนี้ผมเล่นบ่อยสุดคือมันเป็นตัวที่บอกว่ามันเปิดประตูมิติได้โอ้โหใช้ได้อยู่นะสวดทรงพอแล้วสกินแมกไม้ว่ะไอ้เหี้ยนึกว่า Poison Ivy ไอ้สกินนี้ไม่ดีไม่ค่อยแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อันนี้เฮ้ยอันนี้เหมือนตัวนี้เลยทุกคนในเรื่อง The Boy ชื่ออะไรนะ Starlight ทิศทางการออกแบบคล้ายๆอยู่ดูเชี่ยเหมือนไอ้นี่ไอ้เหี้ยเกมไฟติ้งอยู่เกมนึงเนี่ยตัวละครหน้าตาอย่างเงี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนึกว่า Metal Gear ตอนแรกแว็บแรกนึกว่าไอ้เหี้ยสเนกมาสเนกวะไอ้เหี้ยสเนกว่ะคือการออกแบบแม่งเป็นประมาณนี้คุณสังเกตตัวละครบางตัวมันก็เหมือนจะดูดีแต่สุดท้ายมันก็จะแบบไม่ได้โดดเด่นไม่สุดอะไรมากถามว่าถึงขั้นคอนคอร์ดไหมจริงๆคอนคอร์ดบางตัวมันก็มีการดีไซน์แต่แค่ดีไซน์มันไปทางห่วยกับดีไซน์แบบนอนเซนส์ไปเลยอันนี้มันก็ดีกว่าหน่อยนึงผมให้ดีกว่าหน่อยนึงแล้วกันแต่ก็ไม่ได้ดีแบบฉีกหนีกว่าเยอะมากคือเขาเหมือนทำสกินเตรียมไว้ขายเป็นที่เรียบร้อยมีหลายสกินที่พร้อมจะขายและหลายสกินที่ก็ค่อนข้างจะไปทางแบบมีอินสปิเรชันจากเรื่องนู้นเรื่องนี้คุณคิดดูว่าปัจจุบันเขาเปลี่ยนเป็น 5v5 ใช่ไหมนั่นคือแปลว่าในแมปมี10คนตัวละครมี8คุณจะเห็นฝาแฝดตัวเองวิ่งไปวิ่งมาแบบสกิลเดียวกันเพราะตัวละครมีแค่8ตัวแม่งซ้ำแต่ก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่ามันไม่มีคอมโบหรือบิวอะไรมากมายอยู่แล้วเพราะว่าไม่ว่าคุณจะเลือกตัวไหนสุดท้ายมันก็ควักปืนมาซัดกันแบบที่ผมพูดเอาไว้ในคลิปวิดีโอแรกของไฮการ์ดเหมือนเดิมนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Talk Control นะครับก็สามารถกดสมัคร Membership กันมาได้เพื่อนๆจะได้รับสิทธิพิเศษในการดูคลิปวิดีโอก่อนใครจะได้อาวุธสุดเท่ติดหลังชื่อไม่ว่าจะเป็นดาบเลเซอร์ดาบปราบมารดาบสายฟ้าและอาวุธระดับสุดท้ายอย่างไม้กอล์ฟติดไฟสามารถมีชื่อระดับพิเศษในกลุ่ม Discord เพื่อบอกว่าคุณเป็น Membership ของช่องและมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นพูดคุยกับผมในการนำเสนอคลิปวิดีโอถัดๆไปเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการอัปเดตข่าวสารแห่งโลกวิดีโอเกมไม่เอาการยัดเยียดไม่เอาการเมืองรักในวิดีโอเกมในแบบที่มันเคยเป็น Talk Control ยินดีต้อนรับครับผม